ตอนนี้เราก็จะเที่ยวฮะเที่ยวอย่างเดียวฮะลงจากรถนะเดินมานี่นี่จะไปขึ้นรถของอุทยานนะตอนนี้6 องศารถมีสีไม่ให้อ๋อให้ทีเดียวเลยฉีกให้เขาเลยไม่ได้อะอย่าไปโยงเขาเลยเดี๋ยวเขาจะโมโหไปทีเดียวไม่เห็นเขาฉีกเลยเขาปั๊มมั้งเนี่ยเสียงปิดไม่รู้อะไรอ่านบาร์โค้ดนั่นเลยอ่านโค้ดบาร์โค้ดแสนรู้จริงเนี่ยเมื่อกี้จะให้เขาซะแล้วใช้ไม่ได้ไม่แล้วอะไรเนี่ยมึงฉีกมาทำไมดิอันนี้ก็รอฮะรอรถ为了减少您排队候车的时间和增加旅游的质量，景区里边临时提供3个平台包车，享受专车服务，并有优秀的讲解员免费提供全程服务。ของเขาเต็มแล้วแต่คงไม่ได้ไปตรงนี้
ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อนดูเองนะยาวถึงไหนไม่รู้อ่ะ สองฝั่งเหรอได้กินได้สองฝั่ง คนเยอะเอาเนี้ย ไม่วันเสาร์อาทิตย์ มีสองฝั่งนู้นก็เยอะคน相传是女神莫诺瑟摩戏水游耍时画下的雕刻，隔河相望，可见对岸山脚的岩石上因自然风化形成的少女礼塔，端庄秀丽，惟妙惟肖。这就是传说中海3级叠瀑，宽50米，高8米，蓝色的湖与白色的瀑交相辉映，动静结合。虽然称不上壮观，却别有一种流浪的诗意。上方的卧龙海里，一条乳白色钙化长堤横卧无尽，如龙游前飞，栩栩如生。在这里左手的铺开，组成九宝莲花湖。 แล้วก็ตอนนั้นเดินเลยครับ2 กิโล นี่ 左下方树正后方是电影《九五英雄出 เรา 生 ไม่ต้องเดินไงเราไม่ต้องเดินเนี่ยไอ้พวกนี้ต้องเดินไป5 กิโลนะไอ้2 กิโล 和镶嵌在高山幽谷之间的 เขาจะเดินลงข้างล่าง เที่ยว ทางเดินเข้าเขา น้ำมันมีกรดเยอะไงคล้ายๆกับกรดอะไรมันเยอะน้ำใสแจ้ว 左前方的树正瀑布是九寨沟4大瀑布之一，海拔、景色十分壮。位于树正瀑布上方的老虎海海拔2298米，均深8.9米，最深处达到25.3米。老虎海深邃宁静。 每到深秋季节，湖岸山上层林尽染，姹紫嫣红的树木2315米，是九寨沟的第2大海子，面积约20万平方米，长2.2公里，美如神树。不仅让游客流连忘返，也成为摄影家和画家眼里最具魅力的地方。 相传，一位高僧骑着心爱的坐骑白犀牛，云游四方，传经入道。游泳悬疑车，其补给量稳定，丰水期湖水水位稳定。 湖水水位动态变化受降雨量影响明显，地表水补给也很充裕。现在即将到达五花海全程观景台，由于此处弯道较急，没有设备站点，需观赏全景的游客可从五花海站点沿步行栈道至全景观景台处观看。 游览结束，返回五花海下行站点处乘车。 เราไปลงทะเลสาบมีเพียงท่าทีเดียวก็พอแล้วก็ย้อนแล้วก็น้ำตกไม่ต้องไปที่ทะเลสาบลูกศรทะเลสาบลูกศรมันสูงแล้วมันตื้นครับเพราะว่าเราต้องเดินไกลเอาหลักๆเราเอาที่แบบว่าสวยงามเนี่ยเดี๋ยวก็เราก็ย้อนกลับมาที่นี่แล้วก็น้ำตก แล้วก็ไปอีกครั้ง 栈桥，桥上方的孔雀河状 ตอน 元 นี้หิมะลงแล้วนะครับหิมะลงแล้วนะครับ ตอนนี้ใครจะสัมผัสหิมะสัมผัสได้เลยครับ
ครับหิมะ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นไปครับ ครับ นะฮะ เราเดินกันทั้งวันอ่ะ โอ้โหไม่มีที่เดินทั้งวันเนี่ยไม่เดินได้หมดนะ 套上就行了。哎，套上就行了。哦。อ้าวถ่ายรูปกลุ่มก็ถ่ายเลยเร็วอ้าวหายใจให้ดูดิหายใจให้ดูดิพี่โตหายใจให้ดูดิโอ้โหอ้าวหายใจดูหน่อยโอ้โหฟันออกแล้วครับตอนนี้อ้าวฟันออกปากหน่อยดิโอ้โหพี่ฟันเยอะ下车的前方是上车点。我们4个人，还有个那个呢，我们全都来排了。你算是2号嘛？你老这儿给手脚，你那个呢？他们呢？เดี๋ยวเถอะ